ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลิงเชปิงนะครับประเทศสวีเดนเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากสต็อกโฮล์มประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งโดดเด่นเรื่องของการบินเพราะว่าเขามีบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทซาฟอยู่ที่นี่บริษัทซาฟเชิญมาขึ้นเครื่องบินกิฟเพนใช่แล้วครับขึ้นเครื่องบินกิฟเพนซึ่งผมเป็นพลเรือนไทยคนแรกผมอยากเล่าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะได้มาเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็มีข่าวว่าดีลของประเทศไทยกำลังจะเกิดขึ้นพอดีลมันเกิดก็มีข่าวส่งมานะครับตกลงคิวกันอยู่ว่าจะไปไม่ไปอะไรยังไงเพราะว่าซับอยากจะเชิญบริษัทเดอะสแตนดาร์ดมาจริงๆนะครับมาหาประสบการณ์แล้วก็มาเรียนรู้นะครับเรื่องของเทคโนโลยีของเขาอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาแล้วก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนนะครับที่ได้นั่งเครื่องบินรบตรงนี้นะฮะคนคงเห็นข่าวแล้วนะครับนอกเหนือจากเราใช้กริปเพนรุ่นก่อนหน้านี้เนาะในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาระหว่างชายแดนเนี่ยเราใช้กริปเพนในการทำตัวภารกิจจริงๆนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะของกริปเพนเลยด้วยซ้ำนะครับตอนแรกก็ประหลาดใจเพราะว่าทำไมเราถึงได้รับโอกาสนี้นะก็มาถึงบางอ้อเนาะเพราะว่าประเทศไทยมีดีลกับซาฟนั่นเองวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2025 ผมได้เดินทางมาที่สต็อกโฮล์ม สวีเดน ทีมงานซาฟนัดหมายพวกผมที่ร้านอาหารไทยชื่อว่าชบาไทยครับความน่าสนใจในมื้ออาหารแรกก็คือมีทีมงานซาฟเนี่ยมาดูแลผม3ท่านครับแต่ว่าชื่อโรเบิร์ตไปแล้ว2คนคนแรกเนี่ยผมก็เลยเรียกเขาว่าเป็นคุณโรเบิร์ตไอริชเพราะว่าเขาเป็นชาวไอริชครับเขาเป็นอดีตนักข่าวสายเครื่องบินรบเลยครับความรู้เพียบเป็นคนดูขึงขังกวนๆมีความตลกสไตล์ไอริชแบบนั้นเลยครับอีกโรเบิร์ตหนึ่งครับซึ่งอันนี้เป็นคนสวีดิชนะครับผมเรียกเขาว่าเป็นเหมือนคุณพ่อครับเป็นโรเบิร์ตคุณพ่อคือแกเหมือนพ่อจริงๆครับเป็นอดีตทหารอากาศที่ตอนนี้เกษียณแล้วนะครับใจดีมากอบอุ่นมากแล้วก็เป็นคนมีอารมณ์ขันส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นอดีตนักบินเช่นเดียวกันนะครับคุณแอนเดอร์สันท่านนี้ก็มีอารมณ์ขันเช่นเดียวกันแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะร่วมงานกับคนไทยครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เวลาประมาณ5 ทุ่มปกติไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้เลยฮะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะได้ลองทำอย่างหนึ่งเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่พลเรือนไทยยังไม่เคยมีใครเคยทำมาก่อนผมน่าจะเป็นคนแรกๆที่ได้ทำสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือการได้นั่งเครื่องบินขับไล่หรือว่าเครื่องบินรบก็ว่าได้ทำไมมันถึงรู้สึกทั้งกังวลแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่าเครื่องบินนี้มันเร็วได้เหนือเสียงเลยด้วยซ้ำจริงๆได้คุยกับคุณโรเบิร์ตซึ่งเป็น
คนที่ดูด้าน communication ของบริษัทซาบเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่ผมรู้สึกแบบเนี้ยไม่แปลกมันจะเครียดแหละแล้วมันจะกังวลผมก็ลูกเล็กด้วยเนาะ พร้อมครับ You're the former pilot anything to say to me before I fly Well, enjoy, สบาย It's really ลักก้อม extraordinary experience. When you see the sun on the with clouds, you will see the sun. You will move 3-dimensional, even 4 with the speed as well. So just try to enjoy and it's nothing to be scared of. นี่ก็อยู่ในช่วงเช็คสุขภาพนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อันนี้น่าจะอยู่ในสถานีพวกดูเดี๋ยวการเต้นของหัวใจอะไรต่างๆนะครับก็เช็คจริงก็ทุกอย่างก็ปกติครับอันแรกก็เป็น hearing test ตรวจรับการได้ยินนะฮะอันนี้อาจจะเวียดนิดนึงเพราะว่าเขาจะให้ใส่หูฟังแบบนักบินแล้วก็มีเสียงแบบสัญญาณอีดอย่างเงี้ยแล้วให้กดปุ่มจริงๆมันก็คล้ายๆตอนเราไปสอบใบขับขี่รถยนต์ไม่ต่างกันมาก Yeah, so this is my certificate. Very important piece. Right. You need to keep this, get it framed. เสร็จแล้วเขาก็พาไปเป็นศูนย์เหมือนเป็นflight test center อะไรอย่างนั้นนะครับเข้าไปปุ๊บก็เหมือนเดิมห้ามถ่ายนู่นห้ามถ่ายนี่ยากมากเลยให้ถ่ายเฉพาะตรงนู้นตรงนี้ So we're gonna start the fitment of the pilot equipment. โอเคเขาก็มาเนาะก็จะมีเป็นเหมือนผู้ช่วยในการเพรพผมอะแต่งตัวเป็นคนที่แปลคำไทยแล้วก็นะคนกวนตีนคนหนึ่ง Now we're gonna put on a dry suit because it's very cold in the water if we end up in water. โอเค So we're gonna survive because it's super cold now. ก็มีเป็นเหมือนเป็นแง่งๆอยู่ข้างหลังนะครับไว้ยึดกับเก้าอี้ Good. Good Perfect Perfect. Now we're gonna go to another room, put on G-pants, helmet and mask. โอเค G-pants is a big bladder. It's like a balloon. Yeah, we're gonna fill this up with air to pressurize from the waist downwards. Okay. Because when you pull a lot of G's, the blood inside of you want to travel down to your feet. And this bladder is stopping that to happen. So ทีนี้ในการบินเนี่ยมันจะเกิดแรงจีเมื่อคุณบินเร็วๆหมุนตัวเร็วๆหรือขึ้นเร็วๆ G หนึ่งก็คือ1เท่าของร่างกายเราจะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับนั่นหมายความว่า 4G ก็คือมีน้ำหนัก280 กิโลกรัมดึงผมไว้ความหมายของแรง G ครับแรง G คือแรงที่เกิดจากความเร่งโดยเป็นแรงที่เกิดเมื่อวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วลดความเร็วหรือว่าเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ครับความน่ากลัวของแรง G นั้นเรียกว่าส่งผลอันตรายหรือว่าร้ายแรงได้จนถึงชีวิตเลยนะครับการเคลื่อนที่ที่ต้องต่อสู้กับความเร็วยิ่งเร็วก็จะต้องยิ่งปะทะกับแรง G เยอะครับเราจะเห็นว่านักขับ F1 นะครับนักบินหรือว่านักบินอวกาศเองต้องมีการฝึกร่างกายแบบพิเศษเพื่อให้รองรับกับแรง G ตั้งแต่ 1G จนถึงระดับ 9G ถามว่าผลกระทบของแรง G ต่อร่างกายเนี่ยเป็นยังไงก็ยกตัวอย่างทหารอากาศที่ต้องขับเครื่องบินรบนะครับถ้าเขาไม่ฝึกให้พร้อมสามารถทำให้เกิดอาการ black out หรือว่าหมดสติได้เลยนะครับเพราะว่าแรงที่กดลงมาจะดึงอวัยวะร่างกายในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นผิวหนังการหายใจแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยลงมาจากศีรษะครับ
มันเลยจำเป็นมากๆนะครับที่ต้องสวมชุดใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นสามารถต่อสู้กับแรงปะทะหลายเท่าบนท้องฟ้าได้ครับซึ่งพลเรือนอย่างผมเองนะครับได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปเจอจุดสูงสุดได้ไม่เกิน 7G หรือว่า 7 เท่าของน้ำหนักตัวผมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณมาร์ตินบรีฟก่อนบินซึ่งผมก็ภาวนาว่าไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเลยนะครับ Helmet and mask. Wow. The most difficult thing to get fitted. We have two visors, one clear and one dark. One clear and one dark. Alright. We always fly with one visor down. Okay. Super simple. So now when I'm gonna try out some mask on you, so you put on the helmet, and after that I will take the mask and just put it on you. Just breathe normally. Okay. Yeah. Okay. Good. Breathe out. อันนี้ผมรู้สึกเหมือนผลจะไปเล่นสโนว์บอร์ดจริงนะเหมือนมากเลย So you're gonna hold it like that, and we're gonna go upstairs. Okay. Put on the jacket. Another jacket. We have a emergency locator here. หนักอันนี้หนักเลยฟีลลิ่งเหมือนหงอคงว้าวเดี๋ยวจะทดสอบจริงแล้วเป็นแรงดันเนาะแล้วก็เขาเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเสียบพวกนี้เข้าไปแล้วก็ใส่เฮลเมตเขาจะให้ผมหายใจเข้าแล้วก็โฮไว้18วินาทีนะครับปึ๊บนานกันนะแล้วก็เขาจะให้หายใจประมาณ6วิแล้วก็ให้โฮอีกครั้งหนึ่ง6วิเดี๋ยวลองดู Breathe. Hold. Squeeze your legs. Ooh. Yeah. Good. Release. Push that button. Talk to yourself. Talk to yourself. Hello. You can hear yourself. Yeah. Good. Okay Yeah. yeah You can take off the helmet. thank you Okay Woo breathe หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรหวังว่าจะไม่แพนิคนะครับตอนนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว And then these. เสร็จแล้วก็เจอกับนักบินจริงๆที่จะพาผมเข้าไปน่ารักมากเลยนะครับเขาบินมาตั้งแต่ 2006 นะแบบ20 ปีนะครับแล้วก็เป็นคนอธิบายอะไรค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นอายุประมาณผมนี่แหละ So you will be the test pilot I will, yes. Wow okay thank you so much please take care of me okay you look great Likewise. แล้วก็พาไปดูเครื่องบินของจริงโอ้โหอันนี้แหละครับใครที่ชอบเครื่องบินรบในฟินแน่นอน So we are in good hands now so please introduce Perfect. So welcome. This is the Delta version. Front seat, back seat. What we will start off with doing is we will enter the back seat. I will just show you everything you need to know for the flight. น่าจะไหวนะโอเคแหละตื่นเต้นอยู่แต่ก็น่าจะไหวนะครับแล้วก็ดูภายนอกดูอะไรกันโอเคแล้วก็ปุ๊บคุณมาร์ตินก็ไปนะแล้วเราก็ไปกินข้าวกันนะครับระหว่างกินข้าวก็ไม่มีอะไรก็นั่งคุยกันในห้องกินข้าวก็เป็นห้องเล็กๆห้องประชุมมีรูปของคนที่เป็นเหมือนชีฟนะหัวหน้าของไอ้ flight test เนี่ยเรียงกันอยู่กินน้ำแล้วก็รีบฉี่อะไรเพราะมันใกล้แล้วนะครับเพราะไฟล์ผมเนี่ยเขาบอกว่าบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงประมาณนั้นไฟล์ดีเลย์เฮ้ยตอนแรกไฟล์ผมเนี่ยประมาณบ่ายโมงครึ่งจริงๆผมได้ยินเรื่องนี้จากมาร์ตินแล้วมาร์ตินบอกผมนิดหน่อยนะเขาบอกว่ามันอาจจะมีการเลื่อนนะเขากำลังเช็คอยู่มันมีปัญหานิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาซีเรียสเป็นปัญหาเรื่องอะไรรายละเอียดเล็กน้อยผมจำไม่ได้นะแต่ว่าต้องเช็คกันนิดนึงก่อนไอ้เครื่องที่ผมจะขึ้นเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกคงไม่ซวยที่ผมหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยสักพักคุณโรเบิร์ตไอริชก็เดินมาบอกผมว่าไฟล์ดีเลย์แล้วก็ต้องบิน5 โมงโอ้โหระหว่างรอคำตอบเนี่ยไปข้างนอกกันดีกว่าไปดูเครื่องบินรบของจริงที่มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดกันดีกว่าเขาก็พาผมออกไปนะ Of course, this is now looking at the weapons.
ระหว่างที่เดินก็แอบเห็นน้องกริปเพนดีของผมนะน้อง822ของผมเนี่ยนะก็มีคนเช็คอะไรตรงนู้นตรงนี้อยู่นะครับสักพักคุณโรเบิร์ตก็เดินมาหาผมนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็บอกว่าไฟลท์คุณ5 โมงแคนเซิลอีกแล้วผมก็เอาแล้วไงต้องพรุ่งนี้เหรอแล้วมันจะเป็นยังไงตรวจสุขภาพไปแล้วเขาบอกไฟล์คุณแคนเซิล5 โมงแต่ได้รับการคอนเฟิร์มใหม่ว่า4 โมงเย็นบอกให้ผมโดนไอริชแมนเล่นซะแล้วนั่นแหละครับคือทั้งหมดเนาะก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่นี่คือการเตรียมตัวตลอดช่วงเช้าเขาบอกโอเคงั้นเราไปเขาเรียกว่า back seat brief กันเถอะ Hello, Sam. How are you? Hi, how are you? How are you? Good, how are you? I'm very well. Very good. Finally, it's gonna happen. Yeah, Right? it's gonna happen. This is the backseat brief. It's kind of a standard brief we do with every passenger. เครื่องบินขับไล่กริปเพนแต่ละเจเนอเรชันมักมีรุ่นที่นั่งเดี่ยวนะครับกับรุ่นที่เป็น2ที่นั่งคู่กันเสมอครับอย่างเช่น Gripen A B C D แล้วก็ EF นะครับส่วนลำที่ผมจะได้บินในครั้งนี้คือ Gripen D นะครับก็ถือได้ว่าเป็นรุ่น2ที่นั่งของ Gripen 4 นั่นเองครับ Flight schedule เป็นยังไงผมมีเวลาประมาณชั่วโมงนึงผมจะเจอกับอะไรบ้างเขาก็เล่าเนาะก็เริ่มต้นด้วยการ take off ก่อน5 นาทีเสร็จแล้วปุ๊บอีก5 นาทีถัดมาก็จะเป็น low level ก็คือบินอยู่ในระดับความสูงที่มันไม่มากนักนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น free flight ก็มีหลายอย่างนะครับมีตั้งแต่ back seat flying back seat flying คืออะไรผมจะได้บินฟังไม่ผิดครับผมจะได้บินเครื่องบินรบจริงๆเขาก็บอกว่าให้สัญญาณเดี๋ยวเขาจะให้สัญญาณนะบอกว่า your control แล้วให้ผมมาตอบว่า my control ผมก็จะได้บินจริงๆแล้วถ้าเกิดผมพอแล้วผมก็โยนกลับไปว่า your control ก็จะกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า aerobatics อันนี้แหละครับที่ทุกคนแบบกดดันผมมากบอกว่าต้องทำให้ได้นะคืออะไรผาดโผนโอ้ยแค่คิดก็ปวดหัวแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็น high altitude ก็คือบินไปสูงที่สุดประมาณ10 นาทีซึ่งสูงประมาณ 50,000 ฟุตขึ้นไปเขาบอกว่าจะเริ่มเห็นท้องฟ้าเนี่ยมืดลงนะครับก็คือเราใกล้แตะจุดที่มันขึ้นไปในอวกาศเป็นชั้นที่สูงมากๆซึ่งเครื่องบินทั่วไปไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปตรงนั้นได้ก็อีก5 นาทีก็จะเป็นซูเปอร์โซนิกซูเปอร์โซนิกก็คือความเร็ว1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเร็วกว่าเสียงอะไรประมาณนั้นแหละเสร็จแล้วก็แลนดิ้งนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เขาวางแผนไว้ให้แต่เขาบอกว่ามันก็อาจจะสลับได้นะอาจจะมีอะไรบ้างก็อยู่ที่คุณนะแต่ว่ามีอันนึงที่ผมเริ่มขนลุกแหละตอนที่เขาพูดว่าไฟล์ทั้งหมดเนี้ยช่วงต้นนะไฟล์ทั้งหมดเนี้ยที่จะทำเนี่ย is made for you แล้วก็มองหน้าผมบอกว่าทั้งหมดเนี้ยทำให้คุณคนเดียวเลยทำให้คุณมีประสบการณ์ที่ดีที่สุดครูคู่ใจผมก็เดินเข้ามานะครับก็คือคนที่ช่วยผมแต่งตัวเนาะเดินเข้ามาพร้อมกระดาษใบหนึ่งแล้วก็ตามสไตล์เขาครับไม่อธิบายหาอะไรเลยนะใส่โยนปากกาสไตล์เขาเลยเซ็นเลยก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ถ้าเกิดใบนี้เป็นใบยืนยันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับชีวิตของคุณจะให้พวกเราโทรหาใครเป็นคนแรก address ไม่ต้องขอมือถือหน่อยจำที่อยู่ตัวเองไม่ได้ Don't you remember the phone number? No I just moved to New Hang so I can't remember That's part of bringing on the helmet. Don't remember anything. Yeah, we have a saying, when you put on your helmet, 50% of your IQ goes away. and then when we are back take off our helmet IQ is gonna come back นี่ผมเขียนถึงภรรยาเนาะเผื่อมีอะไรก็หวังว่าจะปลอดภัยเดี๋ยวไปเจอกัน
จากไม่ค่อยตื่นเต้นเริ่มตื่นเต้นจริงๆแล้วเพราะมันใกล้แล้วโอเคตอนนั้นแหละรู้สึกแล้วว่าเอาแล้ววะของจริงแล้ววะมาร์ตินก็มาช่วยจัดการให้ผมหลายอย่างอันนี้เช็ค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 ทันทีที่เริ่มใส่หมวกนั่นแหละผมก็รู้สึกว่าเริ่มแล้วสินะก็ยิ้มใจดีสู้เสือให้กับทีมเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วเพราะว่ามันยังไม่ได้ปล่อยอากาศออกซิเจนออกมาแต่เราก็มาถึงรันเวย์เขาก็ถามผมว่าพร้อมหรือยังอยากให้เริ่มใส่หน้ากากออกซิเจนได้ก็บอกว่าผมพร้อมแล้วหลังจากนั้นมันก็ทุกอย่างก็เร็วมากเลยครับเร็วจริงๆครับมันก็พุ่งกันแบบโอ้โหความรู้สึกมันแบบสุดยอดมองไปข้างๆที่แบบโหทุกท่านมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดไม่รู้จะพูดยังไงมันสว่างวาบเมฆเป็นสีทองอะมองลงไปแล้วมันสวยมากเพราะแสงอาทิตย์มันสะท้อนกับเมฆเนาะผมก็พูดกับมาร์ตินว่ามันเหมือนแบบ it makes me cry ได้เลยนะเขาก็บินไปที่ทะเลแล้วก็ลองทดสอบแรง G ให้ผมดูเขาก็เริ่มแหละเริ่มหมุนบึ้งครั้งแรกหน่วงอ่ะแบบหน่วงอ่ะแล้วเขาก็เริ่มลองทำเพิ่มในที่ข้างล่างเป็นทะเลแล้วเขาก็เริ่มหมุนเพิ่มเขาก็บอกนี่คือ 2G นะนี่คือ 3G นะและนี่คือ 4G นะแบบมันหน่วงมากโอ้โหมันผมเข้าใจแล้วถ้ามันมากกว่านี้มันคงจะไม่ไหวอ่ะมันหนักมากอ่ะมันหนักไปเรื่อยๆอ่ะพอทนได้แต่ว่าก็ไม่เอามากกว่านี้แล้วนะไม่ได้แบบว่า 5G พอแล้วคือแบบประมาณนี้ประมาณ 3G ผมพอแล้วแต่หลังจากนั้นล่ะครับที่เริ่มฝันร้าย คือผมเมาผมเริ่มมึนคือมันเป็นความรู้สึกรวมๆกันเพราะว่าเขาหมุนหลายครั้งแต่เขายังไม่ได้ควงเลยนะหัวก็ตื้อๆมึนๆจะอ้วกจะอ้วกผมเริ่มร้อนเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วตอนนั้นนาตินก็บอกว่าโอเคจะเริ่มแอโรเบติกกันเลยไหมยัง เพราะว่าผมไม่พร้อมขอรีแลกซ์อีกหน่อยได้ไหมเขาโอเคงั้นเรามาลองอย่างอื่นกันดีกว่าเขาก็สลับโปรแกรมให้เขาก็เลยทำไอ้ตัวขึ้นไประดับความสูงให้ผมแทนเพื่อจะพาไปดูไอ้ฟ้ามืดให้ผมนะครับก็ค่อยๆขึ้นไปก็มีแรง G ต้าน1G มั้ง You just go right up to 30,000 feet or something and you go through the clouds or whatever and then you see the sun again. Then you see the sun far away in the horizon. And then you got the contrails. And then you do a barrel roll. And the sun is shining to the contrails. That's a great, absolutely fantastic feeling as well. Yeah.
โคตรสวยอันนั้นสวยแบบว่าผมว่าสวรรค์มันคงเป็นอย่างนี้มั้งแล้วมาร์ตินก็พูดกับผมว่าน่าจะมีเราสองคนมันแบบมันสงบมากมีแต่พระอาทิตย์กับเมฆที่ลงไปข้างล่างนะครับมันสงบมากเลยแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงสูงสุดนะตอนนั้นก็ยังรู้สึกมึนนะแต่ก็ยังรู้สึกดีอยู่ขึ้นไปแล้วก็ฟ้ามันก็มืดแต่มันไม่ได้มืดแบบมืดเลยนะมันก็แค่เห็นจางๆเป็นค้ำๆขึ้นนะครับตอนมาถึงก็บอกให้ดูหน้าจอสิก็ 50,000 ฟุต 50,000 ฟุตไม่คิดว่าจะไปถึงจุดนั้นเหมือนกันแต่ 50,000 ฟุตอยากบอกมาร์ตินว่าลงเถอะ เพราะว่ามันอากาศมันบางมากผมรู้สึกมันตินเนอร์เนาะอากาศมันบางนะบอกใช่มันตินขึ้นมันจะบางหายใจลำบากมากขึ้นนะแล้วเขาก็ค่อยๆพาลงมาก็อยู่ในระดับเริ่มปกติแล้วแล้วเขาก็ถามผมอีกครั้งว่าอยากให้ผมโชว์อะไรไหมเอาสักหน่อยไหมยอมรับว่าในใจตอนนั้นแบกอะไรบางอย่างอยู่นะผมรู้สึกว่าในฐานะ The Standard ในฐานะคนที่มีโอกาสนี้ที่จะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าต่อให้กับทุกท่านเนี่ยเฮ้ยจะกลับไปแบบนี้ไม่ได้วะยอมรับมีใจหนึ่งครึ่งหนึ่งนะเหมือนมีแองเจิลกับเดวิลบอกพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้คุณก็สุดยอดแล้วในฐานะพลเรือนคนหนึ่งไม่เป็นไรหรอกพอเหอะอย่างเงี้ยทำคำนี้เลยพอเหอะแต่อีกใจหนึ่งก็อย่างที่บอกผมรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วอ่ะมันมาร์ตินเขาก็อยากให้ผมได้เห็นอะไรผมก็เลยบอกโอเค let's try some loop แต่ขอ small loop ได้ไหมอันสุดท้ายคือเหมือนแบบ upside down จริงๆ upside down ก็คือมองไปข้างบนอ้าวทะเลนี่หว่าโอ้ตอนนั้นคือแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะนั่นแหละครับก็จบในการควงนะทั้งหมดตอนนั้นผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโหผมนับถือพวกนักบินเลยว่ะก็ค่อยๆบินลงความรู้สึกตอนบินลงก็แบบโล่งมากกว่าไม่ได้รู้สึกว่าทำได้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเลยโล่งก็แค่โล่งว่าโอเค it's done Thank you so much still I'm just still feel the G-force. Sorry? You feel a bit bad? Yeah, just relax. Thank you. Omstyrning till- Thanks, Mats. Acceleration, brandstigning. Ja, vi är inte fan. Allting. Ja, det var fiffigt att detta kom man på en smart när man fortfarande. Ja, överraskande smart där. Thank you so much. Thank you so much. It's nice. Take stills with that one as well. Yeah. Perfect. Wonderful. Kan du bara polska? I'll just chat to you. Okay. Thank you so much.
วิมาแล้วเย็น Thank you Martin You're welcome. Such a good experience You are a great pilot Thank you. You're a great passenger. Thank you so much Thank you Good job Thank you ตอนนี้ยังรวบรวมสติไม่ได้เพราะว่าต้องโฟกัสหายใจก่อนเพราะรู้สึกแบบ Thank you Yeah. Take it easy. เขาจะเป็นไหวจับพยุงเลย มันเป็น นั่นแหละ เป็นสิ่งเดียวที่อยาก พี่ ได้ที่สุดตอนอยู่ข้างบน อย่าดมเหรอ อยากได้ตลอดเวลา I think you're gonna sleep good tonight. Yeah ตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนมีใครมาดึงเหมือนเก็อิ่วตลอดเวลาตอนเนี้ยยังรู้สึกแรงจีอยู่ Are you ready for the ceremony? So if you want me to assist you, then I can help you over there. Okay so So you will still sit down for this. we still sit down He will sit down. Okay, Yes. okay. Yeah. for the ceremony So what? for the ceremony I reckon you will sit most of the time, at least. อ๋อโอเค Yeah. โอเค But as it's a ceremony, only you will be able to go in there. หมดแรงผมไม่ไหวที่จะไปซีโรโมนีด้วยซ้ำตอนนั้นผมอยากพักสักครึ่งชั่วโมงอะอยากนั่งแล้วก็นั่งเฉยๆแล้วก็ขอยาดมเพราะยังมึนหัวอยู่ ตาแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบลา หรือแม่พี่เคนถือยาดมไปด้วยเลยถือเก็บไว้เลย I'm the stable Yes, you are. We are in the same society. ๆ เย้ Welcome. Great work. Well done. Thank you Okay, so how Okay. ร้องไห้ทำไม Okay. Yeah, Sad. yeah. Thank you. รู้สึกเป็นเกียรติมาก ตอนแรกเอางี้ก่อนตอนแรกคิดว่าจะเป็นพิธีแบบทั่วๆไปถือประกาศนียบัตรถ่ายรูปยิ้มจบคิดว่าเป็นอย่างนั้นเราก็กำลังมึนๆอยู่ด้วยก็เป็นในห้องก็มีนักบินคนหนึ่งชื่อยูนัสก็บินตั้งแต่1998มาร์ตินนี่2009ประมาณนั้นก็บินมานานเขาก็ถือเหมือนเป็นสแตนเลสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นรูปเครื่องบินกริปเพนเขาก็เล่าว่ามันเหมือนเป็นพิธีนะครับว่าคนที่บินในเครื่องบินของซาฟเนี่ยหรือว่ารับได้บินเครื่องบินของบริษัทเนี่ยหรือว่าได้รับใช้ชาติก็จะมีพิธีให้แล้วก็เขาก็โชว์ไอ้ใบอันนั้นที่เป็นรูปเครื่องบินด้านหลังก็เป็นลายเซ็น11 คนถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือ13จำผิดขออภัยเขาบอกเป็นเกียรตินะครับแล้วเขาก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีนะครับเหมือนกันให้ honor นะครับกับนักบินที่บินคล้ายๆกับเข้าคลับเป็นคลับเมื่อคุณได้ผ่านงานทดสอบก็จะมีหลายประเภทนะครับเขาใช้คำว่า night อัศวินแล้วก็มีประเภทตั้งแต่คนที่เป็นนักบินแบบสุดยอดเลยเขาเรียกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นประมาณว่า honor night อัศวินผู้ทรงเกียรตินะแล้วก็จะมีชื่อที่จะเป็น king ด้วยหรือว่าเป็นคนที่เป็น general เป็นนายพลก็จะได้รับตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีประเภทหนึ่งซึ่งคือประเภทที่ผมได้นะครับเขาเรียกว่าstable night stable night ก็เป็นประเภทที่เป็น passenger นั่นแหละก็คือไม่ได้บินเองแต่ว่าเป็น passenger นะครับ
แล้วก็เขาก็เล่าว่ามีพิธีอยู่พอคุณได้อยู่ในคลับเนี่ยเขาอยากให้ในอดีตเนี่ยคนที่ไปรบตั้งแต่ย้อนกลับไปในศตวรรษย้อนหลังเลยที่ไม่ใช่แค่นักบินนะนอกเหนือจากจะเป็น Thank you Martin Thank you. Take care. Have a nice day. Thank you Knight The Knight He's my knight ก็เขาบอกว่านอกจากจะมี2คุณสมบัตินะครับของ Knight อัศวินอันแรกคือ brave ก็คือกล้าหาญอันที่2คือเขาอยากให้เป็น a brave knight เนาะเป็นคนที่กล้าเป็นอัศวินผู้กล้าอีกอันหนึ่งคือน่ารักมากเขาอยากให้เป็น a poet อยากให้เป็นนักกวีด้วยก็เลยมีโพเอมเป็นบทกวีหลังจากจบวันที่ผมบินเนี่ยทีมงานซาฟเนี่ยคุณโรเบิร์ตคุณอะไรต่างๆเนี่ยก็ถามผมว่ารู้สึกยังไงอะไรเป็นยังไงบ้างก็คุยกันก็แลกเปลี่ยนกันปกติแลกเปลี่ยนกันหลายอย่างพูดตามตรงเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้รับโอกาสนี้นะผมเป็นใครนะบริษัทสแตนดาร์ดก็เล็กๆนะจะได้โอกาสนี้มาคุณโรเบิร์ตไอริชเนี่ยเขาก็ขอโทสต์นะWe go any further, I just want to say a couple of things about what we've done today. What we've actually managed to do today is something incredibly special. We have had 2 firsts today, and they're both down to Kun Kem. The first thing was that he said Robin's singing was beautiful. And that has never happened before and will never happen again. Come on. It's beautiful. We are stable brothers. But the other thing that happened was you had your first ride in a Gripen and you set a real milestone by being the first Thai, we say civilian, but the first normal person, the first regular person, the first of the Thai people to fly in Gripen. And that is a huge achievement. That's something that I think you can tell people about for a long time to come. But I want to assure you guys that this is the beginning of something. It's the beginning of something with you, everybody around the table, and it's the beginning of something with the Kingdom of Thailand. The relations and trust and the partnership between Sweden and Thailand is immense, and I say that as a non-Swede. The way that we have worked together, the things that we have achieved, the faith that Royal Thai Air Force puts in us and in Gripen is immense. And it's something that we, so far away on the other side of the world, are very aware of and very proud of. And now we are moving into something else. You are a really important customer and user and partner in the beginning of the Gripen era. And now that you have become the customer who moves from today's Gripen to tomorrow, from the CD to the EF, Thailand is doing something really, really important. And the world will take notice of what you have done. And we take notice of what you have done. But I would just like to say thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Lovely. Your time, your for having me and having my team. Yes. Thank you, Robert. So sweet and beautiful. One of the most beautiful speech ever. Går, sjung hopp fralallalej, helan går, sjung hopp fralalej. Och den som inte helan tar, han heller inte halvan får. Helan går.
ค่นี้เลยว้าว That's the mistake I made. I almost sang before I drank. ประเทศไทยกับสวีเดนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานเป็นหลักร้อยปีนะครับและเขารู้สึกว่าการที่ประเทศไทยผมใช้คำว่าตัดสินใจซื้อเครื่องบินจากกริปเพนที่ไม่ใช่เจ้าอื่นเขา appreciate มันมากในฐานะธุรกิจแน่นอนได้เงินนะแต่ก็ในฐานะเพื่อนและนั่นแหละทำให้ผมเข้าใจเลยว่าผมมาที่นี่ทำไมผมไม่ได้มาในฐานะตัวเองไม่ได้มาในฐานะเดอะสแตนดาร์ดแต่ผมมาในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งคือตลอดระยะเวลา 3-4 วันที่ผมได้อยู่กับทีมงานซาฟเนี่ยคือต้องบอกเขาดูแลดีมากนะครับแล้วเขาก็ใส่ใจมากๆเขาให้เกียรติมากๆน่ารักกับเรามากๆเท่าที่ผมเข้าใจนะว่าคนสวีดิชไม่ได้คิดแค่นั้นนะผมเป็นแค่ตัวแทนของประชาชนคนไทยเท่านั้นเองเพราะผมอยู่ในบทบาทสื่อที่สามารถไปสื่อสารถึงทุกท่านได้ถ้าผมสื่อสารได้ดีคนไทยก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าซาฟรวมถึง Swedish Company บริษัทอื่นๆที่ทำงานในฐานะที่จะมาช่วยเรื่อง offset แล้วก็รัฐบาลเนี่ยเขาคิดอะไรแล้วทำไมเขาถึงมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดีลของธุรกิจแต่มันเป็นเรื่องของเพื่อนที่เราจะเดินหน้าต่อไปนั่นคือความรู้สึกของผมเลยโอเคค่ะพี่เคนเราต้องไปดินเนอร์กันต่อแล้วค่ะ โอเค In Thai, there's a word called เกรงใจ เกรงใจ It's hard to translate exactly, but it's a feeling between gratitude and humility. When someone gives you something so good that you wonder, do I really deserve this? It's a mix of appreciation, respect, and modesty. So at first, I felt that way. I even talked with my team, wondering if all this was too much for a small media group from Thailand like us. But over these past 3 and 4 days, through all your care, your humor, your openness, and our conversations about technology, aviation, culture, language, even singing, and toasting together, I have come to realize the true reason behind all of this. It's because you see us as friends. You see Thai people as friends. Of course, there are business aspects, but that's not the main thing. And what matters more is the genuine friendship and the shared desire to strengthen the relationship between Sweden and Thailand. And because of that, my feeling has changed from เกรงใจ to ไว้ใจ. So thank you so much for your friendship. I hope our friendship will be as beautiful as the sky when we fly Gripen together. Thank you so much. Thank you.